เจาะ เดี๋ยวค่อยเจาะเดี๋ยวเราอยู่ในความสงบสักแป๊บนะครับก็เดี๋ยวเราจะเจาะถ้าเป็นสีฟ้าเป็นอาตีถ้าเป็นสีชมพูเป็นอาหมวยเกี่ยวกับฟ้าเดี๋ยวถ้ามันทั้งชมพูทั้งฟ้าจะเลือกอะไรวะแสดงว่าถ้ามันใส่มาเป็นอย่างนี้ต้องไปเอาตังค์มาคืนจะให้ใครหรือเรื่อง